วีรบุรุษมักพ่ายแพ้ต่อหญิงงามแต่ความงามของเธอคนนี้ไม่ได้เพียงแค่ล่มเมืองทว่ามันได้บดขยี้สายเลือดผู้สืบทอดบัลลังก์แคว้นมหาอำนาจจนพินาศย่อยยับนี่คือเรื่องราวของพิษรักที่กัดกินแคว้นจิ้นและหญิงสาวผู้ใช้ความโปรดปรานเป็นคมดาบสังหารหลีจีโดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 7 โศกนาฏกรรมแคว้นจิ้นพิษรักนางหลีจีแผนสลายตระกูลท่านผู้ฟังครับในประวัติศาสตร์โลกยุคโบราณมีบทเรียนหนึ่งที่ผู้นำมักจะลืมเรียนเสมอนั่นคือยิ่งชัยชนะหอมหวานเท่าไหร่ยาพิษที่เคลือบอยู่ก็ยิ่งเข้มข้นเท่านั้นวันนี้เราจะมาจ้องมองจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมแคว้นจิ้นแคว้นมหาอำนาจที่เปรียบเสมือนพยัคฆ์แห่งแดนเหนือภายใต้การปกครองของจิ้นเซี่ยนกงหรือที่พงศาวดารฉบับแต้จิ๋วเรียกว่าจิ้นเฮี้ยนกงพระองค์คือกษัตริย์นักรบผู้ทะเยอทะยานผู้ที่เปลี่ยนเสียงควบม้าศึกให้กลายเป็นเพลงบรรเลงแห่งชัยชนะเหนือแว่นแคว้นรอบทิศมานับไม่ถ้วนท่านผู้ฟังลองหลับตาจินตนาการถึงทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ในดินแดนหลี่หยงสิครับฝุ่นควันตลบอบอวนจากการบุกตะลุยของรถม้าศึกแคว้นจิ้นเสียงเกราะเหล็กกระทบกันดังกึกก้องเสียงธนูพุ่งแหวกอากาศราวกับหาฝนและสุดท้ายคือเสียงเงียบงันของผู้พ่ายแพ้แคว้นจิ้นบดขยี้เผ่าหลี่หยงจนราบเป็นหน้ากรองในเวลาอันรวดเร็วท่ามกลางซากค่ายกระโจมที่ถูกเผาวอดจิ้นเซี่ยนกงยืนตระหง่านอยู่บนรถม้าศึกด้วยแววตาของผู้พิชิตพระองค์คิดว่าวันนี้คืออีกหนึ่งหน้าที่สำเร็จลุล่วงแต่หารู้ไม่ว่าท่ามกลางเฉลยศึกนับหมื่นที่ถูกต้อนมากองรวมกันนั้นมีพายุลูกใหญ่กำลังก่อตัวขึ้นในคราบของหญิงสาวผู้บอบบางหลีจีชื่อนี้จะกลายเป็นรอยด่างพร้อยที่ลบไม่ออกในประวัติศาสตร์แคว้นจิ้นครับท่านผู้ฟังนางคือบุตรีของหัวหน้าเผ่าหลี่หยงที่เพิ่งถูกปิดชีพไปในสงครามวินาทีที่นางถูกทหารลากตัวมาคุกเข่าต่อหน้าจิ้นเซี่ยนกงโลกทั้งใบของกษัตริย์เท่าก็ราวกับหยุดหมุนนางไม่ได้งามแบบหญิงชาววังที่อ่อนแอแต่นางมีความงามที่แฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยวแววตาของนางที่ช้อนขึ้นมองกษัตริย์ผู้รุกรานนั้นมันไม่ใช่เพียงความกลัวแต่มันคือความแค้นที่ซ่อนอยู่ในเสน่หาที่เย้ายวนใจจิ้นเซี่ยนกงที่เคยผ่านผู้หญิงมานับไม่ถ้วนกลับตกหลุมพรางแห่งรูปโฉมนี้อย่างถอนตัวไม่ขึ้นพระองค์ตัดสินใจในวินาทีนั้นทันทีครับว่าจะนำนางและน้องสาวกลับไปยังเมืองเจียงในฐานะของกำนันที่ล้ำค่าที่สุดจากสงครามครั้งนี้ท่านผู้ฟังครับชัยชนะเหนือเผ่าหลี่หยงในวันนั้นแท้จริงแล้วคือความพ่ายแพ้ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของจิ้นเซี่ยนกงเพราะพระองค์ไม่ได้นำเพียงหญิงงามกลับมาแต่พระองค์นำไฟแค้นเข้ามาไว้ในบ้านของตัวเองด้วยเมื่อกลับถึงเมืองหลวงหลีจีใช้เวลาไม่นานครับในการเปลี่ยนสถานะจากเฉลยมาเป็นพระสนมเอกที่ทรงอิทธิพลที่สุดนางฉลาดเกินกว่าจะแสดงความอาฆาตแค้นออกมาให้เห็นแต่นางเลือกที่จะสวมหน้ากากของสตรีผู้ซื่อสัตย์และอ่อนโยนนางปรนนิบัติจิ้นเซี่ยนกงจนกษัตริย์ชราลุ่มหลงมัวเมาลืมเลือนราชกิจไม่ว่าหลีจีจะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้จิ้นเซี่ยนกงก็พร้อมจะประทานให้ทุกอย่างจนกระทั่งเมื่อนางให้กำเนิดพระโอรสที่ชื่อว่าซีฉีสัญชาตญาณความเป็นแม่ที่กระหายอำนาจก็พุ่งขึ้นถึงขีดสุดหลีจีเริ่มมองไปรอบตัวครับท่านผู้ฟังนางเห็นว่าอำนาจของนางและลูกชายนั้นสั่นคลอนเหลือเกินตราบใดที่แคว้นจิ้นยังมีรัชทายาทเซินเซิงผู้เป็นที่รักของอาณาประชาราษฎร์รวมถึงองค์ชายฉงเอ๋อและองค์ชายอีอูผู้มีฝีมือและบารมีล้นหลามสี่พ่อลูกนี้คือรากฐานที่แข็งแกร่งเกินกว่าที่นางจะสั่นคลอนได้ด้วยกำลังแต่นางรู้ดีว่าความรักของผู้ชายนั้นมักมาคู่กับความระแวงเสมอนางเริ่มวางแผนการเสี้ยมที่เลือดเย็นที่สุดครับท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับในห้องบรรทมที่เงียบสงัดหลีจีซบหน้าลงบนอกของจิ้นเซี่ยนกงแซงร้องไห้กระซิบกระซาบว่านางหวาดกลัวเหลือเกินว่าหากวันหนึ่งฝาบาทไม่อยู่แล้วลูกซีฉีของนางจะถูกพี่ชายทั้งสามกำจัดทิ้งเพราะความเป็นสายเลือดต่างเผ่านางไม่ได้ด่าทอเสินเซิงตรงๆแต่นางใช้วิธีชื่นชมจนน่าระแวงนางบอกว่ารัชทายาททรงเก่งกาจเหลือเกิน
มีคนรักมากกว่าฟาบาทเสียอีกคำพูดเหล่านี้แหละครับที่เหมือนเข็มพิษค่อยๆแทงเข้าไปในใจของจิ้นเซี่ยนกงทีละน้อยจากกษัตริย์ผู้เคยภาคภูมิใจในตัวลูกชายที่เก่งกาจจิ้นเซี่ยนกงเริ่มเปลี่ยนไปครับพระองค์เริ่มมองรอยยิ้มของเซินเซิงว่าแฝงไปด้วยการกบฏเริ่มมองความสามารถของฉงว่าเป็นภัยคุกคามและมองความจงรักภักดีของคุณนางเก่าแก่ว่าเป็นพวกพ้องของรัชทายาทรอยร้าวในหัวใจของราชสีห์แห่งแคว้นจิ้นถูกกรีดให้กว้างขึ้นด้วยคำพูดหวานหูของสตรีเพียงคนเดียวนี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่าชัยชนะที่ซ่อนยาพิษครับท่านผู้ฟังสงครามหลี่หยงจบลงด้วยการได้ดินแดนเพิ่มขึ้นเพียงหยิบมือแต่กลับต้องแลกมาด้วยความล่มสลายของความเชื่อใจในตระกูลและนี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของโศกนาฏกรรมที่จะทำให้แคว้นจิ้นต้องนองเลือดไปอีกนานนับ10 ปีท่านผู้ฟังครับเรามาดำดิ่งกันต่อในวังหลวงของแคว้นจิ้นกันครับหลังจากที่จิ้นเซี่ยนกงได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่และพานางหลีจีกลับมาที่เมืองหลวงเจียงบรรยากาศภายในราชสำนักที่เคยเต็มไปด้วยความขึงขังของการทหารและการบริหารบ้านเมืองก็เริ่มถูกแทนที่ด้วยกลิ่นหอมของกำยานและเสียงดนตรีขับกล่อมจากตำหนักในเวลาผ่านไปหลายปีหลีจีไม่ได้เป็นเพียงเฉลยต่างเผ่าที่คอยหวาดผวาอีกต่อไปแล้วครับแต่นางได้ก้าวขึ้นมาเป็นสตรีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในแผ่นดินจิ้นอำนาจของนางไม่ได้มาจากกองทัพไม่ได้มาจากรากฐานสายเลือดขุนนางใหญ่แต่มันมาจากความโปรดปรานที่จิ้นเซี่ยนกงมีให้นางอย่างล้นเหลือกษัตริย์ชราผู้นี้ลุ่มหลงนางจนแทบจะเรียกได้ว่าหน้ามืดตามัวนางออดอ้อนสิ่งใดก็เห็นดีเห็นงามไปเสียหมดยิ่งเมื่อเวลาผ่านไปหลีจีและน้องสาวของนางต่างก็ให้กำเนิดพระโอรสแก่จิ้นเซี่ยนกงโดยหลีจีให้กำเนิดบุตรชายชื่อซีฉีส่วนน้องสาวให้กำเนิดจั๋วซีรากฐานของพวกนางในวังหลวงก็ยิ่งฝังลึกลงไปจนยากที่ใครจะกล้าแตะต้องครับแต่ท่านผู้ฟังลองคิดวิเคราะห์ตามผมนะครับในมุมมองของหลีจีแม้นางจะได้รับความรักมากมายเพียงใดมีขุนนางคอยประจบสอพลอมากแค่ไหนแต่นางก็เป็นสตรีที่ฉลาดหลักแหลมและมองโลกตามความเป็นจริงนางรู้ดีว่าความรักของกษัตริย์ชรานั้นเปรียบเสมือนร่มไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาและปกป้องนางได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นหากวันใดที่จิ้นเซี่ยนกงสวรรคตร่มไม้นี้ก็จะหักโค่นลงทันทีแล้วชะตากรรมของนางที่เป็นเพียงสตรีต่างเผ่ากับลูกน้อยที่ยังไม่เดียงสาจะเป็นอย่างไรต่อไปในเมื่อแคว้นจิ้นมีเจ้าของบัลลังก์ที่ชอบธรรมรอคอยอยู่แล้วเจ้าของบัลลังก์ที่แท้จริงที่ผมพูดถึงก็คือเหล่าองค์ชายสายเลือดแท้ทั้ง3 พระองค์ครับได้แก่รัชทายาทเซินเซิงองค์ชายฉงและองค์ชายอีอูท่านผู้ฟังครับทั้ง3 ท่านนี้ไม่ใช่เด็กอมมือที่ไร้เดียงสานะครับแต่ละคนล้วนเติบโตเป็นบุรุษหนุ่มที่เก่งกาจและเป็นเสาหลักของแคว้นรัชทายาทเซินเซิงนั้นโดดเด่นเรื่องความกตัญญูและมีคุณธรรมสูงส่งจนประชาชนต่างรักใคร่และฝากความหวังไว้ที่ท่านส่วนองค์ชายฉงคนนี้ไม่ธรรมดาเลยครับท่านเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมชอบคบหาสมาคมกับผู้กล้าและบัณฑิตทั่วแคว้นมีขุนนางคนเก่งๆคอยติดตามเป็นมือขวามือซ้ายมากมายยิ่งไปกว่านั้นยังมีองค์ชายอีอูผู้มีนิสัยเด็ดเดี่ยวห้าวหาญและเชี่ยวชาญการคุมกำลังทหารท่านผู้ฟังลองหลับตาจินตนาการดูสิครับว่าเสาหลักทั้ง3 ต้นของแคว้นจิ้นนั้นแข็งแกร่งและน่าเกรงขามเพียงใดหากปล่อยให้พวกเขาสืบทอดอำนาจต่อไปได้ต่อให้หลีจีมี10 ปีกก็คงบินหนีไม่พ้นความตายเมื่อผลัดแผ่นดินอย่างแน่นอนและนี่แหละครับคือจุดที่ทำให้รอยยิ้มที่งดงามของหลีจีเริ่มเคลือบไปด้วยยาพิษหลีจีตระหนักดีว่าหากนางต้องการให้ซีฉีลูกชายของนางได้ขึ้นครองบัลลังก์เพื่อเป็นหลักประกันชีวิตนางไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกำจัดองค์ชายทั้ง3ให้สิ้นซากแต่นางเป็นเพียงสตรีในวังหลังไม่มีกำลังทหารไม่มีสิทธิ์สั่งประหารใครนางจะทำอย่างไรดีครับท่านผู้ฟัง
คำตอบที่เลือดเย็นที่สุดก็คือ นางต้องยืมมือบิดาให้เป็นคนลงดาบสังหารบุตรชายของตนเองครับ นี่คือแผนการล้างบางสายเลือดที่แยบยลและน่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ หลีจีเริ่มใช้ศิลปะแห่งการเป่าหูในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ขณะที่จิ้นเซี่ยนกงกำลังเอนกายพักผ่อนอย่างมีความสุข จู่ๆหลีจีก็มักจะถอนหายใจยาวแซงทำสีหน้าเศร้าหมองและมีหยาดน้ำตาคลอเบ้า เมื่อกษัตริย์ชราเห็นสตรีอันเป็นที่รักมีอาการทุกข์ใจเช่นนั้น ย่อมต้องเอ่ยถามด้วยความร้อนรนว่า เกิดอันตรายใดขึ้นกับนาง หรือมีใครกล้าขัดใจนางฝาบาทเพคะหลีจีมักจะตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแซงทำเป็นซุกใบหน้าลงกับแผงอกของพระองค์หม่อมฉันเป็นเพียงสตรีชาวป่าชาวเขาโชคดีเหลือเกินที่ได้รับความเมตตาจากพระองค์แต่หม่อมฉันอดคิดถึงอนาคตไม่ได้เลยเพคะรัชทายาทเซินเซิงทรงมีพระปรีชาสามารถยิ่งนักผู้คนทั่วทั้งแคว้นจิ้นต่างก็รักใคร่ยกย่องท่านเหนือสิ่งอื่นใดแม้แต่ขุนนางผู้ใหญ่ในราชสำนักก็ล้วนแต่เชื่อฟังท่านหม่อมฉันละกลัวเหลือเกินว่าหากวันใดพระองค์ไม่อยู่ปกป้องหม่อมฉันแล้วหม่อมฉันกับลูกซีฉีคงไม่มีแผ่นดินจะอยู่เป็นแน่เพคะท่านผู้ฟังครับลองสังเกตให้ดีนะครับว่าคำพูดของหลีจีไม่มีประโยคไหนด่าทอหรือใส่ร้ายราชทายาทอย่างจงแจ้งเลยนางกลับยกย่องความเก่งกาจและความเป็นที่รักของเซินเซิงด้วยซ้ำแต่นี่คือสุดยอดจิตวิทยาการเสี้ยมที่น่ากลัวที่สุดครับเพราะสำหรับผู้นำที่หวงแหนอำนาจอย่างจิ้นเซี่ยนกงการที่ได้ยินว่าลูกชายของตนเองมีบารมีเหนือกว่ามีประชาชนและขุนนางจงรักภักดีมากกว่าตนเองมันไม่ใช่เรื่องน่ายินดีของคนเป็นพ่อเลยครับแต่มันคือสัญญาณเตือนภัยอันตรายจิ้นเซี่ยนกงเริ่มขมวดคิ้วความหวาดระแวงเริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจส่วนลึกพระองค์เริ่มคิดไปว่าหรือที่เซินเซิงทำดีทุกอย่างเป็นเพราะต้องการจะซื้อใจประชาชนแข่งกับพระองค์หรือขุนนางที่สนับสนุนบรรดาองค์ชายกำลังคิดจะก่อกบฏล้มล้างพระองค์เพื่อรีบผลักดันกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นมาแทนที่หลีจีเห็นว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความระแวงได้ถูกปลูกฝังลงไปแล้วนางก็ไม่รอช้าที่จะรดน้ำพรวนดินต่อทันทีครับนางแซงร้องไห้สะอื้นหนักขึ้นแล้วพูดประโยคที่กรีดลึกลงไปในใจของจิ้นเซี่ยนกงว่าฝาบาทเพคะในหน้าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามีกษัตริย์มากมายที่ต้องสิ้นพระชนม์ก่อนวัยอันควรด้วยน้ำมือของโอรสที่หิวกระหายบัลลังก์รัชทายาทและบรรดาองค์ชายทรงมีทั้งผู้สนับสนุนและกำลังทหารอยู่ในมือหากวันใดพวกเขารอคอยบัลลังก์ไม่ไหวขึ้นมาพระองค์จะทรงทำเช่นไรเพคะตูมประโยคนี้เปรียบเสมือนระเบิดที่ลงกลางหัวใจของจิ้นเซี่ยนกงครับท่านผู้ฟังจากความรักและความภาคภูมิใจที่เคยมีให้บุตรชายบัดนี้มันถูกหน้ามืดตามัวด้วยความหวาดกลัวและความหวงอำนาจจิ้นเซี่ยนกงเริ่มมองลูกชายสายเลือดแท้ทั้ง3 คนด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงพระองค์ไม่เห็นผู้สืบทอดบัลลังก์ที่น่าภูมิใจอีกต่อไปแล้วครับแต่พระองค์กลับมองเห็นเพียงศัตรูทางการเมืองที่กำลังรอคอยวันที่จะมาแย่งชิงลมหายใจและอำนาจไปจากพระองค์ท่านผู้ฟังครับนี่แหละคือความตลกร้ายของอำนาจและความน่ากลัวของรอยยิ้มเคลือบยาพิษหลีจีไม่ต้องจับดาบไม่ต้องจ่ายเงินจ้างนักฆ่านางใช้เพียงความอ่อนแอจอมปลอมมารยาหญิงและความเข้าใจในความปรารถนาและจุดอ่อนของมนุษย์เป็นเครื่องมือในการเจาะทะลวงรากฐานของตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินบัดนี้พายุสีเลือดได้เริ่มก่อตัวขึ้นเหนือราชสำนักแคว้นจิ้นแล้วและเป้าหมายแรกของการกวาดล้างก็คือการหาทางลิดรอนเขี้ยวเล็บของราชสีห์หนุ่มทั้ง3 คนให้ออกไปพ้นจากศูนย์กลางอำนาจในเมืองหลวงเจียงครับเราจะมาติดตามกันต่อว่าจิ้นเซี่ยนกงที่ถูกมารยาหญิงครอบงำจนสูญเสียสติปัญญาจะใช้ข้ออ้างอันชอบธรรมอะไรในการผลักไสลลูกชายแท้ๆของตัวเองให้กระเด็นออกไปตั้งรับเคราะห์กรรมที่ชายแดนแ
ท่านผู้ฟังครับ เรามาว่ากันต่อถึงสถานการณ์ที่กำลังตึงเครียดถึงขีดสุดในราชสำนักแคว้นจิ้นกันครับ หลังจากที่เมล็ดพันธุ์แห่งความหวาดระแวงได้ถูกปลูกฝังลงในหัวใจของกษัตริย์ชราอย่างจิ้นเซียนกงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลีจีก็รู้ดีว่า เวลาแห่งการลงมือขั้นต่อไปได้มาถึงแล้วครับ ท่านผู้ฟังต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ในยุคชุนชิวนั้น การจะสั่งประหารหรือปลดรัชทายาทที่มีความชอบธรรมและมีผลงานโดดเด่นอย่างเซินเซิงไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายๆเพียงแค่พลิกฝ่ามือครับเพราะองค์ชายเซินเซิงนั้นได้รับการสนับสนุนอย่างมหาศาลจากเหล่าขุนนางผู้ใหญ่และอาณาประชาราษฎร์หากจิ้นเซียนกงใช้อำนาจตามอำเภอใจสั่งปลดรัชทายาทโดยไม่มีความผิดที่ชัดเจนแผ่นดินจิ้นจะต้องลุกเป็นไฟด้วยการต่อต้านจากทุกสารทิศอย่างแน่นอนหลีจีเป็นสตรีที่ชาญฉลาดและมองเกมการเมืองทะลุปลุกโปร่งครับนางรู้ดีว่าการโจมตีซึ่งหน้าคือความโง่เขลานางจึงเลือกใช้วิธีที่แยบยลกว่านั้นนั่นคือการแยกเขี้ยวเล็บราชสีห์ครับท่านผู้ฟังนางต้องทำให้องค์ชายทั้ง3คนกระเด็นออกไปจากเมืองหลวงเจียงซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจที่แท้จริงให้ได้เสียก่อนเพราะตราบใดที่พวกเขายังอยู่ในเมืองหลวงพวกเขาก็ยังมีโอกาสเข้าเฝ้ากษัตริย์มีโอกาสบัญชาการกองทหารรักษาพระนครและมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของขุนนางครับในค่ำคืนหนึ่งที่สายลมหนาวพัดผ่านตำหนักในหลีจีได้เริ่มดำเนินแผนการขั้นสุดยอดของนางครับขณะที่ปรนนิบัติจิ้นเซียนกงอยู่นั้นนางแซงทำสีหน้าเป็นกังวลและเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความห่วงใยในราชการแผ่นดินฝ่าบาทเพคะหม่อมฉันได้ยินมาว่าแคว้นจิ้นของเราแม้จะยิ่งใหญ่เกรียงไกรแต่ตามแนวชายแดนก็ยังมีชนเผ่าเร่ร่อนและแคว้นศัตรูที่คอยจ้องจะรุกรานอยู่เสมอหม่อมฉันเห็นฝ่าบาททรงเหน็ดเหนื่อยกับการว่าราชการและกังวลเรื่องชายแดนหม่อมฉันก็ปวดใจยิ่งนักเพคะจิ้นเซียนกงได้ฟังก็ถอนหายใจยาวครับพระองค์ยอมรับว่าแม้แคว้นจิ้นจะแข็งแกร่งแต่การรักษาอาณาเขตที่กว้างใหญ่นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยหลีจีเห็นว่ากษัตริย์ชรากำลังคล้อยตามนางจึงรีบโยนหินถามทางทันทีครับฝ่าบาทเพคะแคว้นจิ้นของเรามีบุคลากรชั้นยอดอยู่มากมายเหตุใดฝ่าบาทจึงกักเก็บพวกเขาไว้ในเมืองหลวงให้เสียเปล่าเล่าเพคะโดยเฉพาะองค์ชายทั้ง3รัชทายาทเซินเซิงองค์ชายฉงและองค์ชายอีอูล้วนเติบโตเป็นบุรุษหนุ่มที่เก่งกล้าสามารถมีสติปัญญาและบารมีเป็นที่ประจักษ์หากฝ่าบาททรงส่งพวกเขาไปเป็นแม่ทัพรักษาเมืองหน้าด่านที่สำคัญแคว้นจิ้นของเราก็จะมีกำแพงเหล็กกล้าที่ไม่มีศัตรูหน้าไหนกล้าทะลวงเข้ามาได้นะเพคะท่านผู้ฟังครับฟังดูเผินๆเหมือนหลีจีกำลังเสนอแนะกลยุทธ์การป้องกันประเทศที่ยอดเยี่ยมใช่ไหมครับนางยังเสนอรายละเอียดที่ดูมีเหตุมีผลอย่างยิ่งยวดด้วยครับนางกราบทูลว่าเมืองชวีวอเป็นเมืองหลวงเก่าและเป็นรากฐานสำคัญของราชวงศ์จิ้นมีศาลบรรพชนตั้งอยู่สมควรอย่างยิ่งที่จะให้รัชทายาทเซินเซิงผู้มีบารมีสูงสุดไปปกครองเพื่อเป็นเกียรติและเป็นการแสดงให้เห็นว่าฝ่าบาททรงไว้วางพระทัยส่วนเมืองผู่และเมืองซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านทางเหนือและทางตะวันตกก็สมควรให้องค์ชายฉงและองค์ชายอีอูผู้มีความห้าวหาญไปประจำการเพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าสตีและเผ่าหลงครับจิ้นเซียนกงเมื่อได้ฟังข้อเสนอของหลีจีดวงตาของกษัตริย์ชราก็เบิกกว้างด้วยความยินดีครับพระองค์ไม่ได้มองเห็นยาพิษที่ซ่อนอยู่ในคำหวานนี้เลยแม้แต่น้อยในทางกลับกันพระองค์กลับรู้สึกว่านี่คือทางออกที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับจิ้นเซียนกงที่กำลังถูกความหวาดระแวงกัดกินหัวใจการส่งลูกชายที่มีอิทธิพลมากเกินไปออกไปให้พ้นจากเมืองหลวงถือเป็นการซื้อความสบายใจให้ตนเองครับพระองค์จะได้ไม่ต้องคอยระแวงว่าลูกๆจะก่อกบฏแย่งชิงบัลลังก์ในเมืองเจียงและในขณะเดียวกันก็ยังได้ใช้ประโยชน์จากความสามารถของพวกเขาในการปกป้องชายแดนอีกด้วยประเสริฐมากหลีจีแผนการของเจ้าช่างล้ำลึกและมองการไกลยิ่งนักข้าช่างโชคดีเหลือเกินที่มีเจ้าคอยเป็นคู่คิดจิ้นเซียนกงหัวเราะอย่างโล่งอกครับท่านผู้ฟังและในเช้าวันรุ่งขึ้นราชองค์การก็ถูกประกาศกลางท้องพระโรงแคว้นจิ้นสร้างความตื่นตะลึงให้กับเหล่าขุนนางบุญบู๊จนแทบสิ้นสติรัชทายาทเซินเซิงได้รับคำสั่งให้ย้ายไปรักษาเมืองชวีวอ
องค์ชายฉงให้ไปรักษาเมืองผู่และองค์ชายอีอูให้ไปรักษาเมืองโดยมีข้อแม้ที่เด็ดขาดว่าหากไม่มีราชองค์การเรียกตัวห้ามองค์ชายทั้ง3กลับเข้าเมืองหลวงเจียงโดยเด็ดขาดท่านผู้ฟังครับบรรยากาศในราชสำนักตอนนั้นมันอึมครึมและน่าขนลุกมากครับขุนนางตงฉินหลายคนมองตากันด้วยความหวาดหวั่นทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลื่อนตำแหน่งหรือการมอบหมายภารกิจเพื่อชาติแต่มันคือการเนรเทศทางการเมืองที่ถูกเคลือบด้วยน้ำตาลอย่างแนบเนียนที่สุดการให้รัชทายาทผู้ซึ่งควรจะต้องเรียนรู้งานบริหารอยู่เคียงข้างกษัตริย์ในเมืองหลวงต้องระเหตุไปอยู่เมืองอื่นเท่ากับเป็นการตัดสิทธิ์ในการเข้าถึงอำนาจส่วนกลางอย่างสิ้นเชิงครับเรามาดูปฏิกิริยาของเหล่าองค์ชายกันบ้างครับที่จวนของรัชทายาทเซิงคุณนางควรสนิทและเหล่าที่ปรึกษาต่างพากันคุกเข่าร่ำไห้พวกเขารู้ทันทีว่านี่คือแผนการร้ายของพระสนมหลีจีที่จะเปิดทางให้องค์ชายซีฉีองค์รัชทายาทท่านจะรับราชองค์การนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับหากท่านก้าวเท้าออกจากเมืองเจียงเมื่อใดเท่ากับท่านได้ทิ้งบัลลังก์และชีวิตของท่านไว้เบื้องหลังแล้วแต่ท่านผู้ฟังครับโศกนาฏกรรมของคนดีก็คือการยึดติดกับความดีจนเกินไปเซิงเป็นบุรุษที่เคร่งครัดในจารีตประเพณีและความกตัญญูอย่างสูงสุดเขารู้ดีถึงแผนร้ายของแม่เลี้ยงแต่เขาเลือกที่จะมองข้ามมันไปเพราะเหตุผลเพียงข้อเดียวนั่นคือคำสั่งของบิดาเป็นลูกต้องกตัญญูเป็นขุนนางต้องจงรักภักดีเซิงด้วยน้ำเสียงเศร้าหมองแต่เด็ดเดี่ยวในเมื่อเสด็จพ่อมีรับสั่งให้ข้าไปรักษาเมืองชวีวอข้าก็มีเพียงแต่ต้องก้มหน้าน้อมรับหากข้าขัดขืนไม่เพียงแต่จะเป็นคนอกตัญญูแต่ยังอาจทำให้แผ่นดินต้องลุกเป็นไฟด้วยสงครามกลางเมืองข้าไม่อาจเห็นแก่ตัวจนทำให้ประชาชนต้องเดือดร้อนได้ช่างเป็นความคิดที่น่ายกย่องแต่ก็น่าสลดใจในเวลาเดียวกันครับท่านผู้ฟังในขณะที่พี่ชายคนโตเลือกที่จะยอมจำนนด้วยคุณธรรมน้องชายอย่างองค์ชายฉงกลับไม่ได้โลกสวยเช่นนั้นครับฉงเป็นคนที่มีความเด็ดขาดและมองโลกตามความเป็นจริงเมื่อได้รับราชองค์การเขาโกรธจัดจนแทบจะพังจวนทิ้งครับเขารู้ทันทีว่ากษัตริย์ผู้เป็นบิดาได้ตกหลุมพรางของสตรีปีศาจไปเสียแล้วการส่งพวกเรา3พี่น้องแยกย้ายไปคนละทิศคนละทางนี่มันคือแผนลิดรอนอำนาจชัดๆเมื่อพวกเราทิ้งเมืองหลวงไปกองทัพและอำนาจเบ็ดเสร็จทั้งหมดก็จะตกอยู่ในมือของสตรีแพทย์สยาผู้นั้นชงคำรามด้วยความเครียดแค้นแต่แม้จะรู้เท่าทันเขาก็ไม่อาจขัดขืนราชองค์การที่มีโทษถึงประหารชีวิตได้ชงจำใจต้องเก็บความแค้นนี้ไว้ในอกและเตรียมตัวออกเดินทางไปเมืองผู่พร้อมกับเก็บรวบรวมขุนนางและผู้ติดตามที่ซื่อสัตย์ที่สุดเอาไว้ข้างกายเพื่อรอคอยโอกาสในวันข้างหน้าครับและแล้ววันแห่งการพลัดพรากก็มาถึงครับท่านผู้ฟังขบวนรถม้าขององค์ชายทั้ง3เคลื่อนตัวออกจากประตูเมืองหลวงเจียงท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบเหงาและเต็มไปด้วยฝุ่นควันประชาชนชาวเมืองต่างออกมายืนส่งด้วยความอาลัยอาวรณ์หลายคนถึงกับหลั่งน้ำตาเพราะพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียความหวังของแผ่นดินไปณหอสังเกตการณ์ที่สูงที่สุดบนกำแพงวังหลวงสตรีในชุดผ้าไหมสีสดใสก้าวออกมายืนรับลมหนาวหลีจีทอดสายตามองดูขบวนรถม้าที่ค่อยๆเคลื่อนตัวห่างออกไปจนลับสายตารอยยิ้มที่เยือกเย็นและน่าสะพรึงกลัวที่สุดปรากฏขึ้นบนใบหน้างดงามของนางลาก่อนเหล่าลูกแกะพุ่งโง่เขลานางพึมพำกับตัวเองเบาๆบัดนี้เขี้ยวเล็บของราชสีห์ได้ถูกถอดทิ้งไปจนหมดสิ้นแล้วแผ่นดินจิ้นอันยิ่งใหญ่นี้ในที่สุดก็ตกอยู่ในกำมือของข้าและลูกซีฉีแต่เพียงผู้เดียวท่านผู้ฟังครับแผนการขั้นที่1ของหลีจีสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างงดงามหมดจดโดยที่มือของนางแทบไม่ต้องเปื้อนเลือดเลยแม้แต่หยดเดียวนางใช้บิดาเป็นเครื่องมือในการเนรเทศบุตรชายใช้ความกตัญญูเป็นโซ่ตรวนผูกมัดรัชทายาทและบัดนี้ราชสำนักแคว้นจิ้นได้กลายเป็นสนามเด็กเล่นของนางอย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับแต่ความทะเยอทะยานของคนชั่วนั้นไม่มีที่สิ้นสุดครับท่านผู้ฟังเมื่อปราศจากก้างขวางคอในเมืองหลวง
หลีจีก็เตรียมพร้อมที่จะเริ่มแผนการขั้นเด็ดขาดแผนการที่จะลบชื่อของรัชทายาทเซินเซิงออกไปจากหน้าประวัติศาสตร์อย่างถาวร ท่านผู้ฟังครับการเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปอย่างเชื่องช้าฤดูกาลผันเปลี่ยนจากร้อนสู่หนาวรัชทายาทเซินเซิงผู้ถูกบิดาผลักไสให้ออกมาปกครองเมืองชวีวอยังคงก้มหน้าก้มตาปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างแข็งขันและซื่อสัตย์ครับเขาพัฒนาบ้านเมืองดูแลทุกสุขของอาณาประชาราษฎร์จนเป็นที่รักใคร่ของชาวเมืองทุกคนทว่าในส่วนลึกของหัวใจเซินเซิงยังคงเฝ้ารอคอยความเมตตาจากพระบิดาเขาหวังเพียงว่าความกตัญญูและความจงรักภักดีที่เขามีจะสามารถส่งผ่านสายลมหนาวกลับไปยังเมืองหลวงเจียงเพื่อให้จิ้นเซี่ยนกงได้รับรู้และเรียกตัวเขากลับไปอยู่เคียงข้างในสักวันหนึ่งแต่ท่านผู้ฟังครับความหวังของคนดีมักตกเป็นเครื่องมือชั้นเลิศของคนชั่วเสมอณตำหนักในแห่งเมืองหลวงเจียงหลีจีไม่เคยหยุดนิ่งแม้แต่วินาทีเดียวครับลูกชายของนางเริ่มเติบโตขึ้นทุกวันและความทะเยอทะยานของนางก็ขยายใหญ่ขึ้นตามกาลเวลาแม้ว่าองค์ชายทั้งสามจะถูกขับไล่ออกไปจากศูนย์กลางอำนาจแล้วแต่นางรู้ดีว่าตราบใดที่เซินเซิงยังมีลมหายใจและยังมีตำแหน่งรัชทายาทค้ำคออยู่บัลลังก์มังกรที่นางหมายปองให้ซีฉีย่อมไม่มีวันปลอดภัยนางต้องการข้อหาที่รุนแรงที่สุดข้อหาที่หนักหนาพอจะทำให้บิดาสั่งประหารบุตรชายแท้ๆของตนเองได้อย่างไร้ความปราณีและแล้วแผนการอันวิจิตรบรรจงและอำมหิตที่สุดก็ถูกถักทอขึ้นในความมืดครับท่านผู้ฟังวันหนึ่งหลีจีได้ส่งม้าเร็วพร้อมจดหมายลับส่วนตัวนำความไปแจ้งแก่รัชทายาทเซินเซิงที่เมืองชวีวอเนื้อความในจดหมายนั้นถูกร้อยเรียงด้วยถ้อยคำที่ดูห่วงใยและหวังดีอย่างล้นเหลือองค์รัชทายาทหลายคืนก่อนฝ่าบาททรงพระสุบินเห็นอดีตพระมเหสีฉีเจียงพระมารดาของท่านพระนางทรงมาเข้าฝันด้วยใบหน้าที่เศร้าหมองร่ำไห้บอกว่าวิญญาณของพระนางกำลังหิวโหยและหนาวเหน็บอยู่ในปรโลกฝ่าบาททรงตื่นบรรทมด้วยความตกพระทัยและกลัดกลุ้มยิ่งนักหม่อมฉันเห็นว่าท่านในฐานะบุตรชายสายเลือดแท้สมควรอย่างยิ่งที่จะจัดพิธีเส้นไหว้ดวงวิญญาณของพระมารดาให้สมเกียรติเพื่อแสดงความกตัญญูและเพื่อความสบายพระทัยของเสด็จพ่อท่านผู้ฟังลองคิดดูสิครับเซิงเซิงเมื่อได้อ่านจดหมายฉบับนั้นน้ำตาแห่งความกตัญญูก็ไหลรินอาบสองแก้มเขาเป็นบุรุษที่ยึดมั่นในคุณธรรมอย่างลึกซึ้งเมื่อได้ยินว่าวิญญาณมารดาผู้ล่วงลับกำลังทนทุกข์มีหรือที่บุตรชายจะนิ่งดูดายได้และที่สำคัญที่สุดเขามองเห็นโอกาสที่จะได้แสดงความกตัญญูต่อจิ้นเซี่ยนกงเพื่อประสานรอยร้าวในความสัมพันธ์ของพ่อลูกครับเซินเซิงไม่รอช้าเลยครับเขาสั่งให้จัดเตรียมพิธีบวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองชวีวอคัดเลือกเนื้อสัตว์ที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ที่สุดหมักด้วยเครื่องเทศชั้นเลิศจนหอมกรุ่นและเตรียมสุราหมักชั้นดีที่สุดเพื่อนำมาเส้นไหว้วิญญาณพระมารดาด้วยความเคารพรักสุดหัวใจเมื่อพิธีเสร็จสิ้นเซินเซิงได้บรรจุเนื้อย่างมงคลและสุราเส้นไหว้เหล่านั้นลงในภาชนะปิดผนึกอย่างแน่นหนามอบหมายให้ทหารคนสนิทควบม้าเร็วนำกลับไปถวายแด่จิ้นเซี่ยนกงที่เมืองหลวงเจียงเพื่อให้พระบิดาได้เสวยของมงคลและรับรู้ถึงความกตัญญูของเขาทว่าทหารนำสารผู้น่าสงสารหารู้ไม่เลยว่าตนเองกำลังควบม้านำพาความตายไปส่งถึงมือมัจจุราชทันทีที่ขบวนนำสารเดินทางมาถึงประตูพระราชวังเมืองเจียงสายข่าวของหลีจีที่ดักซุ่มรออยู่แล้วก็รีบเข้ามาสกัดกั้นเอาไว้ทันทีครับพวกเขาอ้างว่าเป็นคำสั่งของพระสนมเอกที่จะเป็นผู้นำของมงคลเหล่านี้ไปถวายแด่ฝ่าบาทด้วยตนเองภาชนะบรรจุเนื้อย่างและสุราถูกยกเข้าไปในตำหนักอันมิดชิดของหลีจีอย่างเงียบเชียบภาพตัดมาที่ภายในห้องที่จุดเทียนสลัวครับท่านผู้ฟังหลีจียืนจ้องมองเนื้อย่างและจอกสุราที่วางอยู่บนโต๊ะไม้แกะสลักรอยยิ้มเยือกเย็นดุจน้ำแข็งปรากฏขึ้นบนใบหน้างดงามของนาง
รอยยิ้มที่งดงามแต่กลับซ่อนเร้นความตายเอาไว้อย่างมิดชิดนางหยิบขวดกระเบื้องเคลือบใบเล็กจิ๋วออกมาจากแขนเสื้อภายในนั้นบรรจุยาพิษไร้สีไร้กลิ่นที่มีฤทธิ์ร้ายแรงที่สุดเท่าที่มนุษย์ยุคนั้นจะปรุงขึ้นมาได้ยาพิษที่เพียงแค่แตะปลายลิ้นก็สามารถพรากชีวิตผู้คนให้ดิ้นทุรนทุรายจนขาดใจตายในชั่วอึดใจมือเรียวงามของหลีจีค่อยๆบรรจงเทผงพิษมรณะนั้นลงไปบนเนื้อย่างที่หอมกรุ่นทีละชิ้นทีละชิ้นและผสมลงในไหสุราชั้นเลิศจนละลายเป็นเนื้อเดียวกันนางทำงานอย่างใจเย็นและประณีตราวกับศิลปินที่กำลังสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกแววตาของนางไม่มีความลังเลไม่มีความหวาดกลัวมีเพียงความวิปลาสและไฟแค้นที่พร้อมจะแผดเผาทุกสิ่งให้เป็นจุนความกตัญญูของเจ้าช่างโง่เขลาและน่าสมเพชยิ่งนักเซิงเซิง หลีจีพึมพำกับตัวเองเสียงหัวเราะแผ่วเบาของนางดังก้องไปทั่วห้องอันเงียบงันของขวัญชิ้นนี้จะเป็นตั๋วเดินทางเที่ยวสุดท้ายที่จะส่งเจ้าลงสู่นรกอเวจีเย็นวันนั้นเองครับท่านผู้ฟังจิ้นเซียนกงเสด็จกลับมาจากการว่าราชการและล่าสัตว์ด้วยความเบิกบานพระทัยพระองค์ประทับลงบนบัลลังก์ในท้องพระโรงใหญ่หลีจีในชุดผ้าไหมสีสดใสเดินกรีดกรายเข้ามาพร้อมกับนางกำนันที่ยกถาดอาหารเข้ามาถวายกลิ่นหอมของเนื้อย่างและสุราลอยแตะจมูกกษัตริย์ชราจนรู้สึกเจริญอาหารฝบาทองค์รัชทายาทเซินเซิงช่างเป็นบุตรที่กตัญญูเสียจริงเพคะหลีจีเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานราวกับน้ำผึ้งหลวงเขาจัดพิธีเส้นไหว้อดีตพระมเหสีอย่างยิ่งใหญ่และยังไม่ลืมที่จะส่งเนื้อย่างและสุรามงคลนี้มาถวายให้ฝบาทได้เสวยเพื่อความเป็นสิริมงคลหม่อมฉันเห็นแล้วก็อดชื่นชมในความกตัญญูของเขาไม่ได้เลยเพคะจินเซียนกงได้ยินดังนั้นก็แย้มพระสวนออกมาด้วยความพึงพอใจครับความหวาดระแวงที่เคยมีดูเหมือนจะลดทอนลงไปชั่วขณะเซินเซิงลูกข้าแม้จะอยู่ไกลถึงชวีวอแต่ก็ยังรำลึกถึงบิดามารดาเอาละข้าจะดื่มสุราจอกนี้และกินเนื้อย่างของเขาเพื่อรับความกตัญญูนั้นท่านผู้ฟังครับวินาทีแห่งความเป็นความตายมาถึงแล้วครับกษัตริย์ชรายื่นพระหัตถ์ออกไปหมายจะหยิบจอกสุราขึ้นมาดื่มทว่าในเสี้ยววินาทีที่จอกสุรากำลังจะแตะริมฝีปากมือของหลีจีก็พุ่งเข้ามาจับแขนของพระองค์เอาไว้แน่นช้าก่อนเพคะฝบาทหลีจีร้องอุทานด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกแซงทำสีหน้าหวาดหวั่นสุดขีดอาหารและเครื่องดื่มที่เดินทางมาจากนอกวังระยะทางไกลนับร้อยลี้หม่อมฉันเกรงว่าอาจจะมีผู้ไม่หวังดีลักลอบวางยาพิษระหว่างทางเพื่อความปลอดภัยของฝบาทหม่อมฉันขออนุญาตทดสอบอาหารเหล่านี้ก่อนเถิดเพคะจินเซียนกงชะงักไปเล็กน้อยแต่ก็เห็นด้วยกับความรอบคอบของสตรีอันเป็นที่รักเจ้าช่างรอบคอบยิ่งนักหลีจีได้สิลองให้คนเอาไปทดสอบดูหลีจีหันไปพยักหน้าให้นางกำนันสุนัขล่าเนื้อตัวใหญ่ของวังหลวงถูกจูงเข้ามาในท้องพระโรงหลีจีใช้ตะเกียบคีบเนื้อย่างชิ้นหนึ่งโยนลงไปบนพื้นเบื้องหน้าสุนัขตัวนั้นสุนัขที่กำลังหิวโซรีบตะครุบเนื้อย่างเข้าปากเคี้ยวกลืนลงไปอย่างรวดเร็ว1 อึดใจ2 อึดใจ3 อึดใจฉับพลันนั่นเองครับท่านผู้ฟังสุนัขตัวใหญ่ก็ส่งเสียงร้องโหยหวนออกมาอย่างน่าสยดสยองร่างของมันล้มกลิ้งลงกับพื้นชักกระตุกอย่างรุนแรงน้ำลายฟูมปากผสมกับเลือดสีดำคล้ำไหลทะลักออกมาดวงตาเหลือกถลนด้วยความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสและเพียงไม่กี่วินาทีต่อมาร่างของมันก็นิ่งสนิทสิ้นลมหายใจไปต่อหน้าต่อตาจิ้นเซียนกงและเหล่าขุนนางท่านพี่หลีจีแซงกรีดร้องเสียงหลงถลาเข้าไปกอดขาของจิ้นเซียนกงตัวสั่นเทาราวกับลูกนกตกน้ำยาพิษเนื้อนี่มียาพิษเพคะจิ้นเซียนกงเบิกตากว้างด้วยความตื่นตะลึงและขวัญเสียสุดขีดครับพระองค์ผุดลุกขึ้นจากบัลลังก์พระหัตถ์สั่นระริกชี้ไปยังศพของสุนัขเพื่อความแน่ใจ
เอาสุรานั่นไปให้ขันทีชิมดูนี้ขันทีผู้น่าสงสารถูกลากตัวเข้ามากระแทกเข่าลงกับพื้นเขาถูกบังคับให้กรอกสุราในไหเข้าปากด้วยมือที่สั่นเทาและผลลัพธ์ก็ไม่ต่างกันเลยครับทันทีที่สุรามรณะไหลลงสู่ลำคอขันทีหนุ่มก็เบิกตากว้างสองมือบีบรัดลำคอตัวเองดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้นกระอักเลือดสีดำก้อนใหญ่ออกมาก่อนจะขาดใจตายตามสุนัขตัวนั้นไปติดๆความเงียบสงัดเข้าปกคลุมท้องพระโรงเป็นความเงียบที่น่าอึดอัดและน่าสะพรึงกลัวที่สุดครับและแล้วการแสดงระดับรางวัลออสการ์ของหลีจีก็เริ่มต้นขึ้นนางสุดตัวลงร่ำให้โหน้ำตาไหลพรากอาบสองแก้มเสียงสะอื้นของนางดังก้องไปทั่วท้องพระโรงแฝงไปด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวและผิดหวังอย่างหาที่สุดไม่ได้ฟาบาทเพคะทำไมองค์รัชทายาทถึงทำเช่นนี้ทำไมเขาถึงได้อำมหิตโหดร้ายถึงเพียงนี้หลีจีร้องไห้คร่ำครวญพลางซบหน้าลงกับพระบาทของกษัตริย์เขาเป็นถึงสายเลือดของพระองค์เป็นผู้ที่พระองค์ไว้วางพระทัยแต่งตั้งให้เป็นรัชทายาทแต่เขากลับปรับกล้าส่งเนื้อย่างและสุราอาบยาพิษมาปลงพระชนพระบิดาแท้ๆของตนเองเพียงเพราะเขารอคอยบัลลังก์ไม่ไหวอย่างนั้นหรือเพคะเขาต้องการชีวิตของฟาบาทเขาต้องการชีวิตของหม่อมฉันและซีฉีฟาบาทหม่อมฉันกลัวเหลือเกินหม่อมฉันไม่ขออยู่เป็นหนามยอกอกเขาอีกต่อไปแล้วให้หม่อมฉันกับลูกตายเสียที่นี่เถิดเพคะท่านผู้ฟังครับคำพูดของหลีจีเปรียบเสมือนน้ำมันเชื้อเพลิงถังใหญ่ที่ราดรถลงบนกองไฟแห่งความหวาดระแวงในใจของจิ้นเซี่ยนกงหลักฐานประจักษ์ชัดอยู่เบื้องหน้าศพของสุนัขและขันทีคือพยานปากเอกที่ไม่อาจโต้แย้งได้ความรักความผูกพันและความภาคภูมิใจที่เคยมีต่อบุตรชายคนโตบัดนี้ถูกพายุแห่งความโกรธเกรี้ยวและไฟแค้นพัดทำลายจนป่นปีจิ้นเซี่ยนกงไม่เหลือสติสัมปชัญญะที่จะไตร่ตรองหาเหตุผลหรือตั้งข้อสงสัยในตัวของสตรีอันเป็นที่รักอีกต่อไปดวงตาของกษัตริย์ชราแดงก่ำด้วยความโกรธแค้นเส้นเลือดที่ขมับปูดโปนพระองค์เตะโต๊ะอาหารเบื้องหน้าจนล้มคว่ำเสียงชามกระเบื้องแตกกระจายดังสนั่นไอ้ลูกทรพีไอ้สัตว์เดรัจฉานจิ้นเซี่ยนกงแผดเสียงคำรามลั่นท้องพระโรงเสียงของพระองค์ดุดันและน่ากลัวราวกับฟ้าผ่าข้าชุบเลี้ยงมันมาจนเติบใหญ่มอบอำนาจและเกียรติยศให้มันแต่มันกลับเนรคุณคิดคดกบฏลอบปรงพระชนบิดาความผิดนี้ฟ้าดินไม่อาจให้อภัยจิ้นเซี่ยนกงหันขวับไปหาแม่ทัพรักษาพระองค์ดวงตาเบิกโพลงเต็มไปด้วยรังสีอำมหิตถ่ายทอดคำสั่งของข้าส่งกองทัพม้าเร็วบุกล้อมเมืองชวีวอเดี๋ยวนี้จับตัวไอ้กบฏเซินเซิงมาลงอาญาประหารชีวิตใครกล้าขัดขวางให้ข้าล้างโคตรมันให้หมดท่านผู้ฟังครับราชองค์การประหารชีวิตบุตรชายแท้ๆถูกประกาศก้องแผนการสลายตระกูลขั้นเด็ดขาดของหลีจีบรรลุผลสำฤทธิ์อย่างสมบูรณ์แบบโศกนาฏกรรมนองเลือดแห่งแคว้นจิ้นเดินทางมาถึงจุดที่ไม่อาจหวนกลับได้อีกต่อไปแล้วครับเซินเซิงรัชทายาทผู้ทรงคุณธรรมบัดนี้ได้กลายเป็นนักโทษกบฏลอบปลงพระชนที่มีจุดจบรออยู่เพียงแค่คมดาบและความตายเท่านั้นเรื่องราววาระสุดท้ายของคนดีที่ตกเป็นเหยื่อของการเมืองอันแสนสกปรกจะเป็นอย่างไรต่อไปกองทัพของจิ้นเซี่ยนกงจะบุกทะลวงเมืองชวีวอหรือไม่ไปรับฟังบทสรุปที่บีบคั้นหัวใจที่สุดได้เลยครับท่านผู้ฟังครับเราเดินทางมาถึงช่วงเวลาที่มืดมนและบีบคั้นหัวใจที่สุดในมหากาพย์เลียดก๊กตอนนี้แล้วครับโศกนาฏกรรมของแคว้นจิ้นกำลังจะเดินมาถึงจุดแตกหักที่ไม่มีใครคาดคิดและมันจะกลายเป็นบาดแผลที่ฝังลึกอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ไปอีกนับพันปีสายลมหนาวพัดกันโชกแรงผ่านแนวกำแพงอิฐอันสูงตระหง่านของเมืองชวีวอท้องฟ้าในวันนั้นที่เคยสว่างไสวกลับถูกเมฆดำครึ้มบดบังจนหม่นหมองราวกับสวรรค์เบื้องบนกำลังโศกเศร้าและรับรู้ถึงชะตากรรมอันแสนโหดร้ายที่กำลังจะคืบคลานมาเยือน
ณลานกว้างหน้าจวนผู้ว่าการเมืองรัชทายาทเซินเซิงผู้มีใบหน้าหล่อเหลาและเปี่ยมไปด้วยความเมตตากำลังยืนแจกจ่ายเสบียงอาหารและเสื้อผ้ากันหนาวให้กับประชาชนที่ยากไร้ด้วยตัวของท่านเองครับรอยยิ้มขององค์รัชทายาทนั้นช่างอบอุ่นและสว่างไสวท่านเป็นที่รักใคร่และเทิดทูนของชาวเมืองทุกคนอย่างแท้จริงทว่าในช่วงเวลาที่ความสงบร่มเย็นกำลังปกคลุมเมืองชวีวออยู่นั่นเองเสียงเกือกม้าที่ควบตะบึงมาด้วยความเร็วสูงก็ดังกึกก้องกังวานมาจากทิศทางของเมืองหลวงเจียงทหารยามบนหอสังเกตการณ์เป่าเขาสัตว์เตือนภัยเสียงดังสนั่นลั่นเมืองฝุ่นควันสีน้ำตาลตลบอบอวนอยู่ที่เส้นขอบฟ้ากองทัพม้าเร็วที่สวมเกราะเต็มยศนับพันนายกำลังพุ่งตรงเข้ามาประชิดประตูเมืองอย่างดุดันธงรบสีแดงคริบดำซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์แห่งแคว้นจิ้นโบกสะบัดอย่างเกรี้ยวกราดไปตามสายลมนี่ไม่ใช่การเสด็จมาเยือนเพื่อเยี่ยมเยียนอย่างแน่นอนครับท่านผู้ฟังทว่ารังสีอำมหิตที่แผ่ซ่านออกมาจากกองทัพนั้นมันบ่งบอกชัดเจนว่านี่คือกองทัพที่มาเพื่อล่าสังหารแม่ทัพใหญ่ผู้ถือป้ายอายสิทธิ์ควบม้านำหน้าฝ่าฝูงชนเข้ามาจนถึงเบื้องหน้าของเซินเซิงเขาไม่ได้ลงจากหลังม้าเพื่อทำความเคารพรัชทายาทตามธรรมเนียมเลยแม้แต่น้อยแต่กลับชูม้วนผ้าไหมสีเหลืองทองขึ้นเหนือหัวใบหน้าของเขาทะมึงถึงและประกาศกล้าวด้วยน้ำเสียงที่ดังก้องไปทั่วลานกว้างรับราชองค์การด่วนจากฝ่าบาทรัชทายาทเซินเซิงก่อการกบฏลอบส่งเนื้อย่างและสุราอาบยาพิษหมายปลงพระชนฝ่าบาทความผิดฐานอกตัญญูและคิดคดทรยศนี้มีโทษสถานเดียวคือประหารชีวิตทหารจับตัวนักโทษกบฏผู้นี้คุกเข่าลงเดี๋ยวนี้สิ้นเสียงประกาศราวกับมีอัศนีบาทฟาดเปรี้ยงลงมากลางใจเมืองชวีวอประชาชนนับหมื่นที่มารอรับแจกเสบียงต่างเบิกตากว้างด้วยความตื่นตะลึงพวกเขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่หูของตัวเองได้ยินเสียงอื้ออึงดังระงมไปทั่วบริเวณขุนนางและทหารคนสนิทของเซิงเซิงต่างชักดาบออกจากฝักด้วยความโกรธแค้นดวงตาของพวกเขาแดงก่ำพร้อมที่จะพลีชีพเพื่อปกป้องเจ้านายผู้ทรงคุณธรรมของตนเซิงเซิงยืนนิ่งงันราวกับรูปสลักหินรอยยิ้มที่เคยอบอุ่นบนใบหน้าของเขาจางหายไปในพริบตาเหลือเพียงความซีดเผือดและดวงตาที่เบิดกว้างด้วยความรวดร้าวอย่างแสนสาหัสม้วนผ้าไหมในมือของแม่ทัพเบื้องหน้าเปรียบเสมือนหอกแหลมคมนับร้อยเล่มที่พุ่งทะลุขั้วหัวใจของเขากบฏหรือลอบปลงพระชนหรือยาพิษในเนื้อย่างหรือฉับพลันนั่นเองครับท่านผู้ฟังภาพใบหน้าที่งดงามแต่งูพิษของพระสนมหลีจีก็ว่าขึ้นมาในห้วงความคิดของเซินเซิงจดหมายที่ส่งมาเตือนเรื่องความฝันคำแนะนำที่แสนดีให้เขาส่งเนื้อย่างมงคลไปถวายทุกสิ่งทุกอย่างกระจ่างแจ้งในวินาทีนั้นเองนี่ไม่ใช่ความบังเอิญแต่มันคือหลุมพรางมรณะที่ถูกขุดเอาไว้เพื่อฝังร่างของเขาให้จมมิดอยู่ใต้ข้อหาที่น่ารังเกียจที่สุดในแผ่นดินสตรีแพทย์สยาผู้นั้นนางได้ใช้ความกตัญญูที่เขามีต่อพระบิดามารดามาเป็นเครื่องมือในการสังหารเขาอย่างเลือดเย็นที่สุดไม่จริงองค์รัชทายาททรงมีคุณธรรมฟ้าดินประจักษ์พระองค์ไม่มีวันทำเรื่องชั่วช้าเช่นนั้นแน่คุณนางเท่าคนสนิทของเซินเซิงตะโกนก้องร่างกายของเขาสั่นเทาด้วยความโกรธแค้นนี่ต้องเป็นแผนชั่วของสตรีปีศาจหลีจีนางจงใจใส่ร้ายองค์รัชทายาทเพื่อเปิดทางให้ลูกของนางพวกเราจะยอมให้องค์รัชทายาทถูกปรักปรำไม่ได้เด็ดขาดทหารเมืองชวีวอเตรียมตั้งรับเสียงชักดาบเสียดสีกับฝักและเสียงจัดแถวทหารของเมืองชวีวอดังประสานกันกองทัพทั้งสองฝ่ายประจันหน้ากันอย่างตึงเครียดบรรยากาศอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออกกลิ่นคาวเลือดของสงครามสายเลือดกำลังจะปะทุขึ้นในอีกไม่กี่อึดใจทว่าหยุดเดี๋ยวนี้เก็บอาวุธของพวกเจ้าลงไปให้หมดเสียงตวาดที่ดังก้องและเด็ดขาดของเซินเซิงทำให้ทหารทุกคนต้องชะงักรัชทายาทหนุ่มก้าวออกมายืนขวางกั้นระหว่างกองทัพทั้งสองฝ่ายใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว
แม้ดวงตาจะล้นไปด้วยหยาดน้ำตาแห่งความอายุติธรรมก็ตาม องค์รัชทายาทพระองค์จะยอมรับข้อกล่าวหานี้ไม่ได้นะพะยะค่ะคุณนางเฒ่าคุกเข่าลงบนพื้นดินเย็นเฉียบร่ำไห้และกอดขาของเซินเซิงเอาไว้แน่นนำทัพของพวกเราบุกกลับไปที่เมืองหลวงเจียงเถิดพะยะค่ะไปเปิดโปงโฉมหน้าอันชั่วร้ายของหลีจีให้ฝ่าบาทได้ตาสว่างหรือไม่ฉะนั้นก็ทรงหลบหนีออกจากแคว้นจิ้นไปพึ่งพิงแคว้นอื่นก่อนเถิดท่านผู้ฟังครับเซินเซิงหลับตาลงอย่างเจ็บปวดคำแนะนำของคุณนางเท่านั้นคือหนทางรอดเพียงทางเดียวที่เขามีแต่สำหรับบุรุษผู้ยึดมั่นในความกตัญญูและจารีตประเพณีเหนือสิ่งอื่นใดอย่างเขาหนทางเหล่านั้นล้วนเป็นไปไม่ได้เลยครับนี่คือความน่าเศร้าของการเป็นคนดีในยุคที่คนชั่วครองเมืองเขาค่อยๆลืมตาขึ้นมองดูเหล่าขุนนางและประชาชนที่รักเขาด้วยสายตาที่อ่อนโยนและรวดร้าวข้าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไรเซิงเซิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้านเสด็จพ่อทรงชราภาพมากแล้วความสุขเพียงอย่างเดียวในบั้นปลายชีวิตของพระองค์คือพระสนมหลีจีและองค์ชายซีฉีหากข้ายกทัพกลับไปเปิดโปงความจริงเสด็จพ่อจะต้องหัวใจสลายที่ต้องมารับรู้ว่าสตรีที่ทรงรักที่สุดคือปีศาจร้ายที่วางแผนฆ่าลูกชายตัวเองข้าจะทนเห็นเสด็จพ่อต้องตรอมใจตายด้วยความเจ็บปวดได้อย่างไรส่วนเรื่องการหลบหนีหากข้าหนีไปแคว้นอื่นข้าก็ต้องแบกรับมนทินว่าเป็นบุตรทรพีที่ลอบปลงพระชนบิดาไปตลอดกาลแคว้นใดเล่าจะยอมต้อนรับคนบาปหนาเช่นข้าและหากข้าตัดสินใจสู้แผ่นดินจิ้นจะต้องลุกเป็นไฟประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องมาล้มตายเพราะสายเลือดในราชวงศ์แย่งชิงบัลลังก์ข้าไม่อาจยอมให้แผ่นดินที่บรรพชนสร้างมาต้องพินาศเพราะข้าเพียงคนเดียวแต่องค์รัชทายาทพระองค์ทรงบริสุทธิ์สวรรค์มีตาพระองค์จะทรงยอมตายอย่างอายุติธรรมเช่นนี้ได้อย่างไรคุณนางและทหารต่างพากันร่ำไห้ระงมเซินเซิงยิ้มบางๆครับท่านผู้ฟังเป็นรอยยิ้มที่เศร้าหมองและงดงามที่สุดในโลกบริสุทธิ์หรือไม่สวรรค์ย่อมรู้ดีในเมื่อเสด็จพ่อมีรับสั่งให้ข้าตายในฐานะบุตรการน้อมรับความตายเพื่อความสบายพระทัยของบิดานั่นคือความกตัญญูสูงสุดที่ข้าจะสามารถทำได้ในชาตินี้เซินเซิงหันไปหาแม่ทัพเมืองหลวงที่ถือราชองค์การเขาคุกเข่าลงบนพื้นดินโขกศีรษะคำนับไปทางทิศของเมืองหลวงเจียง3 ครั้งน้ำตาของลูกผู้ชายไหลรินตกลงบนผืนดินลูกเซินเซิงขอน้อมรับพระราชอาญาแต่โดยดีขอให้เสด็จพ่อทรงพระเจริญมีพระพรรณนามัยแข็งแรงและมีความสุขกับผู้ที่พระองค์ทรงเลือกเถิดหลังจากน้อมรับราชองค์การเซินเซิงปฏิเสธที่จะให้เพชฌฆาตของบิดาเป็นผู้ลงมือสังหารครับเขาขอเวลาเพียงชั่วครู่เพื่อชำระล้างร่างกายและผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดสีขาวบริสุทธิ์รัชทายาทหนุ่มเดินเข้าไปในศาลบรรพชนของเมืองชวีวอเพียงลำพังปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนาทิ้งเสียงร่ำไห้คร่ำครวญของคุณนางและประชาชนนับหมื่นเอาไว้เบื้องหลังภายในศาลบรรพชนที่เงียบสงัดมีเพียงแสงเทียนสลัวที่ส่องสว่างเซินเซิงจุดธูปเทียนบูชาป้ายวิญญาณของบรรพกษัตริย์แคว้นจิ้นเขาเทสุราลงในจอกแต่ครั้งนี้ไม่ใช่สุราพิษทว่าเป็นสุราแห่งการบอกลาเขาเงยหน้าขึ้นมองเพดานไม้ที่ว่างเปล่านึกถึงใบหน้าของน้องชายทั้งสองชงและอีอูที่ป่านนี้คงยังไม่รู้ถึงพายุเลือดที่กำลังพัดถล่มราชสำนักชงอีอูพี่คงปกป้องพวกเจ้าไม่ได้อีกต่อไปแล้วเซินเซิงพึมพำด้วยน้ำเสียงสั่นเครือจงหนีไปให้ไกลอย่าได้กลับมาเหยียบแคว้นจิ้นตราบใดที่สตรีปีศาจผู้นั้นยังมีอำนาจจงมีชีวิตรอดและทวงคืนความเป็นธรรมให้แคว้นจิ้นของเราในภายภาคหน้าท่านผู้ฟังครับเซินเซิงปลดสายรัดเอวผ้าไหมเส้นยาวของเขาออกนำไปผูกสอดเข้ากับขื่อไม้บนเพดานศาลบรรพชนเขาปีนขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ไม้มือที่เคยจับดาบเพื่อปกป้องแผ่นดินบัดนี้กำลังจับบ่วงผ้าไหมเพื่อจบชีวิตตนเองเขาหลับตาลงปล่อยให้น้ำตาหยดสุดท้ายไหลรินอาบแก้มภาพของบิดาภาพของมารดาภาพของน้องชายและภาพของแผ่นดินจิ้นที่เขารักสุดหัวใจ
ว่าผ่านเข้ามาในห้วงคำหนึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ข้าขอเกิดเป็นลูกของเสด็จพ่ออีกทุกชาติไป แต่ขออย่าให้มีสตรีมารร้ายมาพรากความรักของเราไปอีกเลย เก้าอี้ไม้ถูกถีบให้ล้มลง เสียงตึงดังก้องไปทั่วศาลบรรพชนที่ว่างเปล่า ร่างของรัชทายาทเซินเซิง บุรุษผู้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและความกตัญญูที่สุดแห่งยุคชุนชิว ห้อยแกว่งไกวอยู่กลางอากาศอย่างไร้ลมหายใจ โศกนาฏกรรมของคนดีที่ต้องพ่ายแพ้ต่อมารยาและเล่ห์เหลี่ยมทางการเมือง ได้ปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์และน่าสลดหดหู่ที่สุดครับ เมื่อประตูศาลบรรพชนถูกพังทลายเข้ามาขุนนางและทหารต่างสุดตัวลงร่ำไห้จนแทบสิ้นสติ เสียงร้องไห้คร่ำครวญดังกึกก้องไปทั่วเมืองชวีวอท้องฟ้าที่มืดมิดเริ่มปล่อยสายฝนโปรยปลายลงมาราวกับสวรรค์กำลังหลั่งน้ำตาไว้อาลัยให้กับดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์ดวงนี้ ข่าวการผูกคอตายของเซินเซิงแพร่สะพัดไปทั่วแคว้นจิ้นอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่ง ภาพตัดกลับมาที่เมืองหลวงเจียง เมื่อหลีจีได้รับข่าวการสิ้นพระชนของรัชทายาทนางกำลังประทับอยู่ในสวนดอกไม้นางแย้มยิ้มอย่างพึงพอใจและจิบชาชั้นเลิศอย่างอารมณ์ดี บัดนี้เสี้ยนหนามชิ้นที่ใหญ่ที่สุดได้ถูกถอนรากถอนโคนออกไปแล้วบัลลังก์มังกรของลูกชายนางกำลังเปิดกว้างรอรับอยู่เบื้องหน้า แต่ทว่าท่านผู้ฟังครับความตายของเซิงเซิงไม่ใช่จุดจบของความวุ่นวายแต่มันคือจุดเริ่มต้นของไฟสงครามและการลี้ภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เมื่อข่าวร้ายนี้ลอยไปถึงหูขององค์ชายฉงเอ๋อและอีอูที่อยู่ชายแดนทั้งสององค์ชายตระหนักได้ทันทีว่าหากผู้เป็นที่ชายที่ยอมจำนนยังต้องพบกับความตายที่โหดร้ายเป้าหมายต่อไปของดาบเพชฌฆาตย่อมต้องเป็นคอของพวกเขาทั้งสองอย่างไม่ต้องสงสัยแคว้นจิ้นที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรบัดนี้กำลังก้าวเข้าสู่ยุคมืดมนที่สุดองค์ชายผู้มีความสามารถต้องหนีหัวซุกหัวซุนออกนอกประเทศกลายเป็นคนพเนจรไร้แผ่นดินส่วนกษัตริย์ชราก็ตกอยู่ในกำมือของสตรีวิปลาสอย่างสมบูรณ์แบบวงล้อแห่งประวัติศาสตร์กำลังหมุนไปอย่างโหดร้ายและใครจะเป็นผู้กอบกู้แคว้นจิ้นจากขุบเหวแห่งหายนะนี้นี่คือคำถามที่ทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้คบคิดกันครับ และถ้าท่านผู้ฟังอยากรู้ว่าในแง่มุมของการบริหารจัดการองค์กรเราสามารถถอดบทเรียนอะไรได้บ้างจากเรื่องราวการเสี่ยมและการล่มสลายของระบบแคว้นจิ้นในครั้งนี้ท่านผู้ฟังครับก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์เจาะลึกหากท่านชื่นชอบการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์แบบดักๆและเต็มไปด้วยชั้นเชิงการเมืองแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์บอกกุนซือหน่อยนะครับว่าถ้าท่านเป็นองค์ชายเซินเซิงท่านจะเลือกหนีหรือยอมตายทุกคอมเมนต์ของท่านคือกำลังใจชั้นเยี่ยมในการทำคลิปต่อไปเลยครับเอาล่ะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปถอดรหัสกลยุทธ์การเมืองและการบริหารองค์กรของแคว้นจิ้นในช่วง Exclusive Analysis กันเลยครับยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วง Exclusive Analysis ครับหลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวโศกนาฏกรรมของรัชทายาทเซินเซิงกันไปแล้วหลายท่านคงจะรู้สึกหดหู่และโกรธเกลียดมารยาของพระสนมหลี่จีใช่ไหมครับแต่ในมุมมองของนักกลยุทธ์เราจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นมาบังตาครับเราจะมาถอดรหัสกันว่าทำไมองค์กรระดับประเทศที่มีรากฐานมั่นคงอย่างแคว้นจิ้นถึงได้ถูกทำลายจากภายในจนพังพินาศด้วยน้ำมือของสตรีเพียงคนเดียวนี่คือสุดยอดกรณีศึกษาเรื่องการแทรกซึมและทำลายโครงสร้างองค์กรที่คลาสสิกที่สุดครับประเด็นแรกที่เราต้องพูดถึงเลยก็คือกลยุทธ์ The Honey Trap หรือกับดักน้ำผึ้งครับท่านผู้ฟังในโลกของการบริหารองค์กรสมัยใหม่เรามักจะเชื่อว่าความสามารถผลงานและความซื่อสัตย์คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดรัชทายาทเซินเซิงก็เชื่อแบบนั้นครับท่านก้มหน้าก้มตาทำงาน
เป็นผู้บริหารระดับสูงที่มีจริยธรรมสูงสุดแต่ท่านกลับลืมสัจธรรมข้อหนึ่งไปว่าในโลกแห่งความเป็นจริงอำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวบทกฎหมายแต่อยู่ที่ผู้กุมกฎต่างหากครับหลีจีเข้าใจสัจธรรมข้อนี้อย่างถ่องแท้นางรู้ว่าตัวเองไม่มีเส้นสายไม่มีกำลังทหารนางเป็นเพียงเฉลยต่างเผ่านางจึงใช้อาวุธเดียวที่นางมีนั่นคือรูปโฉมและความโปรดปรานเป็นเส้นทางลัดทะลวงผ่านระบบคัดกรองทุกขั้นตอนเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของผู้นำสูงสุดอย่างจิ้นเซี่ยนกงท่านผู้ฟังครับเมื่อใดก็ตามที่ประธานบริหารขององค์กรปล่อยให้ความลุ่มหลงส่วนตัวเข้ามาปะปนกับการตัดสินใจเรื่องงานเมื่อนั้นระบบธรรมาภิบาลขององค์กรก็จะล่มสลายทันทีหลีจีเปลี่ยนเตียงนอนให้กลายเป็นห้องประชุมบอร์ดบริหารและเปลี่ยนเสียงกระซิบยามค่ำคืนให้กลายเป็นมติที่เด็ดขาดที่สุดของแคว้นจิ้นนี่คือความน่ากลัวของการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ที่เหนือกว่าฮาร์ดพาวเวอร์ทั้งปวงครับประเด็นที่2ที่น่าสนใจมากคือศิลปะแห่งการเสี่ยมหรือจิตวิทยาการบริหารเจ้านายในแบบฉบับสายดาร์กครับท่านผู้ฟังลองสังเกตดูสิครับเวลาที่คนเราต้องการใส่ร้ายใครเรามักจะเดินไปด่าคนคนนั้นให้เจ้านายฟังใช่ไหมครับแต่นั่นคือวิธีของมือสมัครเล่นครับหลีจีเป็นมืออาชีพนางไม่เคยด่าองค์ชายทั้ง3เลยแม้แต่คำเดียวแต่นางกลับยกย่องพวกเขาครับนางเปลี่ยนการเสนอให้เนรเทศเป็นการเลื่อนตำแหน่งบังหน้าทำให้ผู้นำรู้สึกว่าตัวเองกำลังตัดสินใจอย่างชาญฉลาดในการป้องกันชายแดนทั้งที่ความจริงแล้วกำลังถูกหลอกให้ตัดแขนตัดขาตัวเองทิ้งนอกจากนี้หลีจียังเก่งเรื่องการเล่นบทเหยื่อหรือวิกทิมคาร์ดครับนางแซงทำเป็นหวาดกลัวอนาคตร้องไห้ฟูมฟายเพื่อกระตุ้นสัญชาตญาณความเป็นผู้นำและการปกป้องของจิ้นเซี่ยนกงกษัตริย์ชราผู้หวงอำนาจย่อมทนไม่ได้ที่สตรีของตนต้องหวาดกลัวความโกรธนั้นจึงถูกเบี่ยงเบนไปหาคนที่เป็นภัยคุกคามซึ่งก็คือลูกชายที่เก่งกาจเกินหน้าเกินตาของตนนั่นเองหลีจีไม่ได้เป็นคนยื่นดาบให้จิ้นเซี่ยนกงครับแต่นางวางยาพิษลงในความคิดปล่อยให้ความระแวงเติบโตจนกษัตริย์คว้าดาบขึ้นมาประหารลูกตัวเองด้วยความเต็มใจและประเด็นสุดท้ายที่เป็นหัวใจสำคัญของหายนะในครั้งนี้โครงสร้างองค์กรที่อ่อนแอครับท่านผู้ฟังเราจะโทษหลีจีเพียงฝ่ายเดียวไม่ได้เลยเพราะคนที่ทำให้ระบบของแคว้นจิ้นพังทลายอย่างแท้จริงก็คือตัวของจิ้นเซี่ยนกงเองในองค์กรที่แข็งแกร่งจะต้องมีระบบการถ่วงดุลอำนาจผู้นำไม่ควรตัดสินใจเรื่องคอขาดบาดตายโดยปราศจากการตรวจสอบแต่จิ้นเซี่ยนกงได้ทำลายระบบนี้ทิ้งไปหมดแล้วครับพระองค์ขับไล่ขุนนางคนเก่งๆออกไปปล่อยให้ราชสำนักกลายเป็นห้องเสียงสะท้อนที่มีแต่คนของหลีจีคอยประจบสอพลอเมื่อเกิดวิกฤตเรื่องเนื้อย่างอาบยาพิษแทนที่จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนอย่างโปร่งใสจิ้นเซี่ยนกงกลับทำหน้าที่เป็นทั้งโจทย์ผู้พิพากษาและเพชฌฆาตในคนเดียวกันพระองค์หลงเชื่อหลักฐานที่ถูกจัดฉากขึ้นอย่างง่ายดายเพราะความลำเอียงและอารมณ์โกรธบังตาจนนำไปสู่การทำลายแผนการสืบทอดอำนาจที่ตัวเองสร้างมากับมือจนพังพินาศบทเรียนล้ำค่าจากมหากาพย์เลียดก๊กตอนนี้สอนให้เราตระหนักว่าองค์กรที่ยิ่งใหญ่มักไม่ได้ล่มสลายเพราะศัตรูภายนอกที่แข็งแกร่งเสมอไปครับแต่มักจะล่มสลายเพราะสนิมที่เกิดจากเนื้อในเมื่อใดที่ผู้นำหลงไหลในคำประจบสอพลอปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลและขาดระบบตรวจสอบถ่วงดุลเมื่อนั้นแม้แต่มหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็อาจพังทลายลงได้ด้วยรอยยิ้มเพียงครั้งเดียวของคนที่แฝงตัวอยู่ในเงามืดครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ EP 7 โศกนาฏกรรมแคว้นจิ้นพิษรักนางหลีจีและแผนสลายตระกูลครับสำหรับ EP หน้าเมื่อพี่ชายคนโตต้องจบชีวิตลงอย่างน่าสลด
องค์ชายที่เหลืออย่างชงเอ๋อและอีอูจะเอาตัวรอดจากคมดาบสั่งตายของบิดาและแม่เลี้ยงได้อย่างไร การเดินทางลี้ภัยที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความแค้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ห้ามพลาดเด็ดขาดในมหากาพย์เลียดก๊กตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ